สวัสดีครับทุกคนสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับผมคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กับตัวเครื่องเสียงแปลเนียนะฮะเป็นเครื่องเสียง Receiver 5.1 Channel นะครับรุ่นนี้เป็น VSX 521นะครับตัวนี้พี่ FC จากทางกรุงเทพนะครับส่งมาให้เราซ่อมถึงปราจีนบุรีเลยนะฮะเครื่องนี้บอกว่าไปซ่อมหลายที่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นศูนย์ของแปลเนียเองล่าสุดบอกว่าเมนบอร์ดเสียครับผมเมนบอร์ดเสียคือเครื่องเปิดติดแต่ว่าเสียงไม่ออกนะฮะเดี๋ยวมาลองดูดีกว่าว่าเสียงออกหรือเปล่าอันดับแรกเดี๋ยวขอต่อสายเสียบปลั๊กกันดูก่อนนะครับนี่นะครับด้านหลังนะเนี่ยเคยส่งศูนย์แปลเนียเมื่อวันที่23 เดือน 10 ปี 63ก็ไม่นานฮะก็ประมาณ2 ปีเดี๋ยวทีนี้ต่อสายลำโพงเข้าดูนะครับนี่นะครับ AC plug เอามาเปิดเครื่องกันเลยดีกว่านะครับคือเครื่องเปิดติดนะเปิดติดแต่ว่าลองดูสักโหมดหนึ่งอันนี้โหมด FM นะฮะดูซิได้จะขึ้นไหมอันนี้ผมต่อสายอากาศแล้วล็อกเร่งขึ้นไม่มีเดี๋ยวลองโหมดนี้ฮะลองดูไดเรกดูไดเรกก็เงียบแล้วอีกโหมดหนึ่งครับผม CD เดี๋ยวผมต่อ CD ดูก็คือสัญญาณเสียงจากโทรศัพท์เนี่ย CD นี่นะครับเงียบอย่างเดียวเลยเงียบทีเลยครับผมเดี๋ยวจะแกะมาลื้อกันแล้วนะครับว่าข้างในมันจะเป็นสภาพไหนสภาพที่เรารับได้หรือเรารับไม่ได้แกะน็อตออกให้หมดแล้วนะครับผมแต่ดูเหมือนว่าน็อตเนี่ยมันจะใส่มาไม่ตรงนะคือปกติเกลียวตรงนี้ต้องเป็นเกลียวหยาบนะครับผมไม่ใช่เกลียวละเอียดนี่จะเป็นหยาบเหมือนตัวเนี้ยนี่แต่ถ้าละเอียดไม่ใช่นะครับผมของเพลเนียไม่ได้ใช้ตัวนี้นะฮะนี่อันนี้เกลียวละเอียดแต่ที่จริงคือเป็นเกลียวหยาบประมาณนี้นะครับหยาบโอเคงั้นแกะได้เลยครับเปลี่ยนซีมาใหม่แล้วครับผมแต่ว่าซีไม่ได้เป็นแบบเดิมนะครับเป็นซีแบบกระป๋องแบบมีขาทั่วไปนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่มีเสียงอยู่ดีดูสภาพบอร์ดแล้วก็เหมือนมันสกปรกอยู่นะครับผมแล้วก็พวกซีอะไรพวกนี้เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวขอวัดไฟดูก่อนที่ตัวเมนบอร์ดตัวนี้นะครับมิเตอร์เราพร้อมแล้วเดี๋ยวลองวัดดูแล้วก็วัดดวงด้วยไฟตรงนี้นะครับทำไมเงียบไฟ5 โวลต์ไฟ 3.3หลายจุดนะไฟ 1.2 นะครับ
มันก็มานะ 1.8 เนี่ยมาครบนะ แต่ว่าทำไมเสียงไม่ออก อาจจะเป็นพวกชิปพวกนี้ก็ได้นะครับผม เพราะบอร์ดนี้เกี่ยวกับเสียงโดยตรงเลยนะครับ อันนี้เป็น DAC DSP นะครับ2ตัวนี้เป็นตัวจัดการในเรื่องของระบบ HDMI นะครับเนี่ยเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์จัดการ HDMI ด้วยนะครับอันนี้เป็นฝั่งรับอันนี้ฝั่งออกระบบจะซับซ้อนมากนะครับแล้วก็อุปกรณ์เล็กมากนะสำหรับ Pioneer รุ่นนี้นะครับผมในการซ่อมก็จะยุ่งยากหน่อยนะเดี๋ยวผมขอตรวจเช็คดูเมนบอร์ดดูก่อนนะครับผมว่ามันเสียหายตรงไหนนะฮะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับผมอีกวิธีนึงครับผมลืมบอกไปนะฮะสำหรับเครื่อง Pioneer ถ้าเราตรวจเช็คอยากต้องการตรวจเช็คว่าตัวระบบภายในมันปกติไหมนะฮะมันมีปุ่มเมนูลัดนะครับคือปุ่ม Enter นะครับผมก็คือปิดเครื่องก่อนกด Enter ค้างไว้แล้วก็กดปุ่มเนี่ยฮะ Standby เนี่ยครับผมเห็นไหมมันจะโชว์ว่าตัวเมนบอร์ดเนี่ยเวอร์ชันไหนนะครับผมถ้ามันเสียหรือว่ามันคุยกันไม่ได้มันจะไม่โชว์ตัวนี้นะครับผมตัวเลขเวอร์ชันเนี่ยนะครับเนี่ยตรง DSP เนี่ยที่เกี่ยวกับเสียงเห็นไหมมันไม่ขึ้นนะครับผมนี่คือปัญหานะครับวิธีนี้ทำได้หลายเครื่องเลยครับผมได้กับหลายเครื่องเลยนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเวอร์ชั่นต่ำกว่านี้นะครับตระกูล VSX นะครับผมลองเช็คดูได้นะครับผมท่านใดที่มีตัว Pioneer นะฮะลองเช็คดูนะครับผมแต่ว่าถ้ามันใช้ได้ก็ไม่ต้องเช็คหรอกครับผมเพราะว่า มันก็ใช้ได้อันนี้ผมเช็คดูว่ามันมีปัญหาที่ตรงไหนเนี่ยเครื่องมันฟ้องว่า DSP มองไม่เจอนะครับผมถ้ามันเจอมันจะขึ้นยังไงเดี๋ยวเราต้องซ่อมดูก่อนนะครับนะฮะไม่โชว์เลยนะครับลองดูครับโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมแก้ไขตัวเมนบอร์ดของตัว Pioneer เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัว C เนี่ยก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมคือแบบเดิมก็จะเป็นแบบตัวเป็น C กระป๋องอย่างนี้นะครับมันก็ไม่ถูกรูปแบบนะครับของวงจรที่เขาออกแบบมานะครับมันดีไหมมันได้ไหมมันได้แหละแต่ว่ามันคนละดีไซน์นะครับพูดตรงๆก็มีส่วนของตัว DSP นะครับที่มีปัญหานะครับส่วนของอันนี้เป็นลอมนะครับที่คุยกับตัว DSP นะครับแล้วก็มีแรมด้วยนะฮะทุกอย่างเกี่ยวพันกันหมดนะครับผมโดยเฉพาะตัวนี้นะครับตัว ADC นะครับDAC นะครับตัว DAC ของเรานะครับผม Digital to Analog นะครับมันจะชอบเสียอยู่เนี่ยฮะอยู่กระจุกนี้แหละในส่วนของ Pioneer นะฮะหลักๆนะที่เคยซ่อมมานะครับผมโอเคงั้นเราไปลุ้นกันต่อว่าที่เราซ่อมมามันจะเวิร์กหรือเปล่านะครับมันจะมีเสียงหรือว่าตัวเฟิร์มแวร์นะที่โชว์ตรงหน้าปัดเนี่ยมันจะกลับมาให้เราไหมนะโอเคงั้นไปเริ่มกันเลยครับฟิวตอนนี้นะครับทุกคนผมก็เอาตัวเมนบอร์ดเนี่ยมายัดเข้าเครื่องแล้วนะฮะเช็คตรวจสายความแน่นความเรียบร้อยของตัวบอร์ดแล้วโอเคแล้วนะทีนี้เราต่อไฟเข้าเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวเฟิร์มแวร์หน้าเครื่องจะเป็นยังไงนะฮะถ้ามันเวิร์กมันผ่านเรามาต่อลำโพงเข้าลองดูว่าเสียงมันจะมาหรือเปล่านะโอเคไปเริ่มกันเลยครับต้องดูหน้าเครื่องนะเดี๋ยวปรับแผนกล้องลงครับเสียบปลั๊กเข้าทำเหมือนเดิมครับดูสิว่ามันจะเป็นยังไงกดปุ่มตัวนี้แช่ไว้แล้วก็ตามด้วยปุ่ม power ครับปึ๊บเอา
อ้ยมาแล้วครับผมมาแล้วนะเฟิร์มแวร์มาครบทุกตัวแล้วนี่ครับโชว์มาทุกตัวแล้วงั้นเดี๋ยวเราลองต่อลำโพงนะครับดูว่าเสียงมันจะมาหรือเปล่าขอปิดเครื่องก่อนนะเสียบปลั๊กอีกรอบครับผมเพราะว่าลำโพงเราต่อเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาเทสกันดูดีกว่าที่ FM นะเดี๋ยวนี่ครับผมมีตัวโทรศัพท์เดี๋ยวต่อกับโทรศัพท์เลยดีกว่าตัวนี้นะครับช่อง Portable นะครับเป็นได้ทั้งช่อง Portable แล้วก็เป็น My Setup นะครับผมตัวนี้นะครับของ Pioneer นะครับผมเสียบเข้าไปเราก็หมุนเลือกครับ Portable อยู่ไหนอยู่นี่นะครับผมกด Playสายแจ็คไม่ค่อยดีเฮ้ยเสียงมาครับผมดูฟังก์ชันอื่นๆหน่อยสเตอริโอนะครับไดเรกนะครับผมเพียวไดเรกออโต้เซอราวนะครับผมเปลี่ยนโหมดได้นะฮะ Dolby Cinema Music เฮ้ยใช้ได้แล้วครับผมเย้ทีนี้เราก็เตรียมส่งได้แล้วครับผมเพราะหลักๆนะครับส่วนมากผู้ใช้จะใช้ในเรื่องของฟังเพลงซะส่วนมากนะครับผมอันนี้ผมเทสเบื้องต้นให้ดูนะครับว่าเครื่องสามารถทำงานได้ปกติแล้วนะครับผมคอนโทรลมีเสียงนะครับแล้วก็ฟังก์ชันเฟิร์มแวร์ต่างๆพร้อมเสร็จสมบูรณ์นะครับผมตัวนี้ก็ปิดจ็อบไปแล้วนะครับก็หลักๆคือเมนบอร์ดนะครับตัวเครื่อง Pioneer นะครับผมเราแก้ไขได้นะครับผมเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยอายุมากแล้วนะครับผมอุปกรณ์จะเสื่อมสภาพนะฮะอันนี้ก็แก้ไขไปนะครับผมทีนี้ก็ใช้งานกันนานๆเลยครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมเหมือนยืดอายุการใช้งานไปได้อีกนะฮะเท่าตัวนะครับเพราะตัวนี้ก็ผลิตมาปี2013หรือ2015ประมาณนี้นะครับผมจำไม่ได้นะตัวเลขที่แน่นอนโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบหรือว่าถูกใจหรืออยากส่งมาให้เราตรวจเช็คนะฮะเราก็ยินดีนะผมหรือจะมาสอบถามปรึกษากันก่อนก็ได้นะครับผมไม่ซ่อมไม่เป็นไรเราก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับสำหรับคอเครื่องเสียงด้วยกันนะครับผมไม่มีคำว่ากักนะฮะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมเราจะมีอะไรดีๆเด็ดๆนั้นอย่าลืมกดติดตามกันนะครับสวัสดีครับ